เกิดไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับคูเวตเปิดสัญญาณฉุกเฉินทั้งประเทศเลยอืมอืมไม่รู้ว่าเกิดภัยพิบัติอะไรขึ้นเปิดสัญญาณฉุกเฉิน